ร้อยครับพี่น้องครับถึงหมายฝนตกหนักเลยครับน่าว่าจะได้กลับบ้านเลยครับป่าล้วนๆนะครับป่าวันนี้พามาเที่ยวป่าอย่างเดียวครับน่าว่าปลาไม่ได้ตกนะครับถึงที่หมายแล้วครับน้ำล้นเต็มตลิ่งเรียบร้อยครับไม่รอดครับพี่น้องอยู่ให้สบายดีกว่าเพราะฉะนั้นเรากลับบ้านนอนกันเถิด เจอแล้วครับสัตว์ประหลาดตัวแรกหลุดหรือไม่หลุดเรียบร้อยไม่เหลืออ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ชั่นคันด้วยนะจะเอาคันขึ้นยังคันขึ้นก่อนคันขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ๋อเดี๋ยวแม่งไปพันลอกแล้วคันก็โอ้แล้วรีบเอาขึ้นรีบเอาขึ้นโอ้ยไม่ได้เลยลงมายืนบนฝั่งนี่สวิงเอาสวิงมาถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปไปเดี๋ยวจัดการนี่ไอ้ยาอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้มาอุดจับให้ก่อนมาไม่ต้องดับชั่วคราวไปก่อนแล้วยกล่มออกให้ทีขนาดนั้นทีมันก็ว่าเยอะไปแล้วดูยังไงก็ติดปลาใหญ่มันก็เล่นไม่ได้อยู่แล้ว
ว่าเรียกสวายว่าเรียกสวายจริงๆด้วยเอาตัก หลังจากได้เจ้าปริศนาใต้น้ำขึ้นมาแล้ว เหตุการณ์ก็ปกติ ทุ่นไม่ขยับเขยื้อนเลยทนต่อไปสิครับ จนถึง5 โมงเย็นกลับบ้านดีกว่าครับ